มันกระดองโตก็ต้องน่ากินครับพี่น้องมึงมันหยอดอ่อนๆครับนี่หลวดมันพี่น้องครับสวัสดีครับพ่อบ้านกินแซ่บกินนัวครับมาครับวันนี้พ่อบ้านเลยตำมือกระดองมาสู่พี่สู่น้องกินครับวันนี้ตำมือกระดองมากับผักกับผักแกมเยอะแยะคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับแคบหมูครับพี่น้องครับโอ้วันนี้ร่มเย็นพี่น้องหนาวกินไปหนาวไปแท้เลยครับวันนี้ครับนี่ครับได้ผักบุ้งครับกันจองพี่น้องแล้วก็นี่บักแตงตัวฟักย่าวแล้วก็ผักกาดแคบหมูครับมาครับพี่น้องครับแซ่บๆน้ำพ่อบ้านครับพี่น้องมาจวนกันโหลดโอ้ยลมแห้งอีดีพี่น้องเลยตำเป็นโตพี่น้องนี่ขักมันยังโอ้ยเบิ่งใบเป็นโตนะพี่น้องนะลมแห้งอีกมันเคยเต็มเนาะลมมันยังคักเลยอย่างไรมันกระดองโตก็ต้องน่ากินครับพี่น้องมึงเนี่ยสับแซ่บพี่น้องน้ำปลาย่างนัวนะครับผักบุ้งกันหยอดอ่อนๆครับนี่อันนี้ตัวใหญ่กว่าหมูแน่นี่เดี๋ยวใช่พี่น้องเนาะหลวดมันพี่น้องบรรยากาศดีครับกินไปสั้นไปพี่น้องมันหนาวแล้วแซ่บพี่น้องบักแตงพี่น้องสดเอาเลยพี่น้องเลย
เนื้อปลาหมึกย่างเด้งเลยพี่น้องกัดเข้าไปแต่ละคำนี่กึดเลยพี่น้องลมแห้งเนาะแซ่บไม่ต้องครับแซ่บน้ำผวานได้พี่น้องแล้วแซ่บคักแซ่บเนี่ยแซ่บเลยเงินด้วยครับพี่น้องครับตักน้ำใส่ปอบพี่น้องใส่ในกระดองเดี๋ยวกันจวดรสผักบุ้งย่างอ่อนเลยเพราะว่าเนี่ยเบาเด็กหน่อยเอาบามาปล่อยครับพี่น้องสองพี่น้องบาสองพี่น้องขึ้นย่างสูงเลยนึกถึงสมัยเป็นเด็กหน่อยแล้วเนาะมันล่มเสร็จกับแม่แล้วหนุ่มน้องไม่จะใส่แบบนี้ไปแล้วลูกน้องน้องจวดน้ำไปน้องจวดน้ำสะใจน้ำปลานัวคักแซ่บนั่นแล้วจนเลิกพี่น้องขอโทษขออภัยครับพี่น้องได้ยินมันเนาะนั่นครับพี่น้องเนี่ย
กระปูจับสะใจเนาะสุดยอดพี่น้องนี่คำยังไงครับหัวเป็นคักหัวสะใจพี่น้องโอ้อิ่มคักพี่น้องแน่นครับวันนี้กับพาพี่พาน้องมาอยู่ใต้ต้นสะเดาคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับบรรยากาศร่มแห้งครับพี่น้องวันนี้ร่มเย็นดีบรรยากาศดีครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องพ่อบ้านกินแซ่บพี่น้องเลยนะครับผิดพลาดประการใดขอโทษอภัยหลายๆครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ